รถเก๋ง BMW หรือว่าหลายคนเรียกว่า BMW แต่ว่าเจ้าของภาษานั้นเขาพูดว่า BMW และรถคันนี้รุ่นล่าสุดสีขาวงาช้างก็ได้วิ่งฝ่าเปลวแดดอันร้อนระยับของเดือนมีนาคมลงเข้าจอดใต้ร่มจำฉาใหญ่หน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างที่มีป้ายชื่อร้านว่าโกแตวัสดุซึ่งตัวร้านตั้งอยู่ห่างออกมาจากตัวตลาดบ้านเมืองใหม่ราวๆ300 เมตรเพราะว่าใช้พื้นที่วางพวกวัสดุก่อสร้างมากเลยต้องอยู่ห่างออกมาหน่อยจากย่านร้านตลาดที่เล็กและแคบถนนนั้นผ่ากลางระหว่างตัวตลาดซึ่งเป็นถนนที่ใช้วิ่งระหว่างตัวจังหวัดและในรถนั้นมีผู้โดยสารนั่งกันมา3 คนมีซีเลชายวัย40เป็นคนขับส่วนที่เบาะหลังมีเสียแต่หรือว่าโกแต่เจ้าของร้านวัสดุกับน้องพรเมียน้อยของแกซึ่งเป็นสาวน้อยรุ่นลูกอายุ20นั่งอยู่ด้วยกันแต่ถึงแม้ว่าน้องพรจะอายุ20 ปีแต่เธอก็มีประสบการณ์และผ่านสนามการรบบนเตียงมาอย่างโชคโชนและได้รู้จักกับโกแต่ในผับแห่งหนึ่งและสุดท้ายก็ได้มาเป็นอนุหรือว่าเด็กของเสียอย่างออกหน้าออกตาเพราะว่าเธอมีลีลาการปฏิบัติที่ถูกอกถูกใจเสียแต่มากนั่นเองเสียแต่หรือว่าโกแต่ได้ก้าวลงมาจากรถที่ยังไม่ดับเครื่องพร้อมกับก้มลงคว้ากระเป๋าหนังที่ไว้ใส่เงินใบเขื่องที่เสียพกเป็นประจำโดยแกจะเอามาหนีบไว้ที่ใต้รักแร้โดยที่โกแต่คิดว่ามันเท่มากแต่จริงๆแล้วบางวันกระเป๋าใบนั้นมีเงินอยู่แค่20 บาทแค่นั้นเพราะระยะหลังๆแกหมุนเงินแทบไม่ทันธุรกิจขายวัสดุก่อสร้างช่วงนี้หยุดชะงักเพราะว่าโควิดเลยทำให้แกต้องเดือดร้อนไปด้วยประกอบกับโกแต่เป็นคนมือเติบและใจถึงไม่ค่อยตระหนี่ทีเหนียวแกจึงมีพรรคพวกมากพอสมควรและนอกจากน้องพรแล้วโกแต่ยังมีเด็กๆที่เลี้ยงไว้อีก3 คนรวมทั้งภรรยาหลวงอีกก็เป็น5 คนพอดีซึ่งเรื่องนี้นับว่าเป็นความชอบส่วนตัวของแกและแกก็มีปัญญาเลี้ยงไม่ได้เดือดร้อนใครในวันนี้โกแต่หารู้ไหมว่าอีหนูคนล่าสุดคือน้องพรกำลังจะนำความหายนะและความตายมาสู่แกแล้วโดยไม่รู้ตัวและน้องพรเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าตัวเองจะเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดและทันทีที่โกแต่ก้าวเดินมายังร้านของตัวเองได้แค่4-5 ก้าวเสียงของพญามัจจุราชก็ได้ระเบิดขึ้นเสียงรัวที่ยิบร่างโกแต่กระเด็นผางสุดหัวกองลงที่พื้นทันทีเลือดสีแดงฉานไหลทะลักออกมาเหมือนท่อประปาแตกเพราะว่าแกเป็นคนค่อนข้างอ้วนน้องพรหวีดร้องสุดเสียงในขณะที่เสียงรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็พุ่งทะยานออกจากที่ตรงนั้นไปมันวิ่งไปตามถนนหลวงอย่างรวดเร็วและพร้อมกันนั้นมันก็บรรทุกคนขับและมือปืนจอมขี้กลาดที่ชอบยิงคนข้างหลังไปอย่างเร่งด่วนจนที่สุดมันหายลับไปในความโผล่เพลของเดือนอันร้อนระอุนั่นโกแต่โกแต่โกแต่ซีเลคนขับรถหรือว่าจริงๆแล้วเป็นคนคุ้มกันร้องขึ้นพร้อมกับชักปืนสอดสายไปรอบๆอย่างโกรธจัดในขณะที่น้องพรทลาไปกอดร่างของโกแต่ไว้อย่างไม่อายไทยมุงที่ตอนนี้เริ่มทยอยเข้ามาดูตามเสียงปืนและเริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆจนน้องพรต้องร้องบอกกับซีเลว่าพี่ซีเลรีบเก็บปืนซะมือปืนมันไปเป็นวันๆแล้วพี่เพิ่งรู้หรือนั่นแหละซีเลถึงได้สติและรีบเก็บปืนพก.357คู่ชีพของเขาเหน็บไว้ข้างหลังดังเดิมแต่ว่าข่าวดีก็ได้เกิดขึ้นกับน้องพรและบรรดาเมียทั้งหลายของโกแต่เพราะว่าแกไม่ตายใช่กระสุนร่วม10 นัดที่ซันโวใส่แกนั้น
ไม่สามารถปิดชีพโกแตผู้รอบคอบอยู่เสมอได้เพราะแกสวมเสื้อเกราะดังนั้นกระสุนที่เรียกเลือดของแกล้วนเข้าเป้าพวกแขนขาและหัวไหล่ที่พุ่งเข้ามาบริเวณหน้าอกและหน้าท้องก็ได้เสื้อเกราะอย่างดีที่แกสั่งซื้อมาจากประเทศรัสเซียช่วยป้องกันอันตรายไว้ได้อย่างปาฏิหาริย์แต่โกแตก็ต้องพักรักษาตัวร่วมครึ่งปีเลยทีเดียวโชคดีที่แกไม่พิการกระสุนไม่โดนเส้นเลือดสำคัญหมอบอกว่าอีกไม่นานแกยังจะสนุกกับอีหนูของแกได้อีกแต่ว่าอย่าหักโหมให้มากก็แค่นั้นและจากการข่าวของหมวดหนูนุ้ยเพื่อนร่วมรุ่นของโกแตที่สืบเรื่องนี้ก็พอจะสรุปได้ว่าเรื่องของเรื่องก็คือเกิดจากความหึงหวงในตัวน้องพรนั่นเองที่เสียไปคว้ามาโดยไม่รู้ว่าเธอมีคนหมายปองอยู่แล้วและมีอยู่คนหนึ่งเคยเป็นเจ้าของน้องพรเขาอาจจะแค้นก็ได้ที่โดนหักหน้าไปแย่งออกมาก็เลยส่งมือปืนมาเก็บและมือปืนนั่นที่สืบรู้มีชื่อว่าไอเฉทนายมันชื่อไอเฉทนายนั่นเองและที่ชื่อว่าไอเฉทนายก็เพราะว่ามันเป็นมือปืนขาเป๋และเคยเรียนกฎหมายแต่ไม่จบเพราะว่าไปยิงอาจารย์เข้าก็เลยมีฉายาว่าไอเฉทนายข่าวว่าตอนนี้มันกบดานอยู่ที่จักรวรรดินะไอเฉทนายนะหมวดหนูนุ้ยบอกกับโกแตในเย็นวันหนึ่งหลังจากที่โกแตได้ออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้านได้ราว3 วันโดยมีเพนพักเมียหลวงรังอวบขาวของเขาคอยดูแลและปฐมพยาบาลอย่างใกล้ชิดที่บ้านใหญ่อย่างนั้นหรือขอบใจมากหนูนุ้ยที่คอยสืบสอข่าวให้กับข้านะเรื่องนี้เอาไว้ข้าทำเองไอ้เสียเท้งนะไม่น่ารอบกัดข้าแบบนี้เลยข้าเองนะรู้สักที่ไหนว่าน้องพรนะเป็นเด็กของมันและเด็กมันก็เลิกราไปแล้วไม่เห็นจะต้องหวงกังเลยบ้าจริงๆเฮ้ยเองก็รู้นี่ว่าน้องพรน่ะลีลาเด็ดขนาดเองยังติดใจจนถึงขั้นไม่กลับบ้านกลับช่องขนาดน้องๆคนอื่นเองแทบไม่ได้ไปหาแล้วทำไมไอเสียเท้งมันจะตัดใจไม่ขาดล่ะมันถือว่ามันมีพวกมากก็เลยกล้าเล่นเองนะหนูนุ้ยพูดอย่างวิเคราะห์เองไม่ต้องไปทำอะไรมันดอกเองน่าออกหน้ามากมันไม่ดีเอาไว้ข้าทำเองไอ้สีเรนะมันก็รอทำงานอยู่แล้วยังไงก็ให้รอบคอบนะเว้ยเพื่อนถ้างั้นวันนี้ข้ากลับก่อนนะพรุ่งนี้เที่ยงจะแวะมาใหม่เองชอบกินราดหน้าไม่ใช่หรือเดี๋ยวข้าหิ้วมาฝากนะขอบใจเพื่อนขอให้ได้เป็นผู้กำกับไวๆนะเวลาผ่านไปได้ 4-5 วันและค่ำวันหนึ่งซีเรก็มาบอกกับโกแตว่าแต่เจอไอเสียเท้งกับไอเฉทนายแล้วตอนนี้มันกำลังเข้าไปในผับแห่งหนึ่งในตัวอำเภอใหญ่พวกมันมากัน3 คนคงจะมาเที่ยวหรืออาจจะนัดใครไว้แล้วเจอกันในผับเองพาเด็กไป2-3 คนนะดูลู่ทางให้ดีเอาให้ชัวร์แล้วค่อยลงมือก่อนลงมือตอนที่มันออกจากผับกำลังจะขึ้นรถนั่นแหละนะแต่ว่าเองต้องดูทางหนีทีไรไว้ก่อนรู้ว่าถ้าเหตุการณ์ไม่อำนวยก็ทำตามแผน2ก็คือไล่ประกบกลางทางแล้วก็ซันโวรู้ว่าถ้าไม่ได้อีกก็ขับตามไปให้มันรู้ตัวเองนะต้องแกล้งแซงขึ้นไปบ้างจนจะถึงบ้านของมันนั่นแหละก็ลงมือเข้าใจไหมสีเลชัดเจนครับกูดีมากข้าอยากให้แกทำตามแผนแรกมากกว่าเพราะว่าข้าไม่อยากได้ตัวไอเฉถ้าแกจะเป็นมันได้นะเอาเพิ่มไปเลยโบนัสงามๆได้ครับกูไม่ต้องเพิ่มอะไรดอกก็ทำให้ผมแค้นมากเหมือนกันที่ทำกับโกเกือบตายถ้าอย่างนั้นผมไปเลยนะสีเลไปเถอะขอบใจนะมีอะไรโทรมานะใช้เครื่องโทรมานะครับและตอนดึกของคืนนั้นเสียเท้งกับไอเฉ
และผู้ชายอีกคนรวมเป็น3ทุกคนกำลังเมาได้ที่และเดินโซซัดโซเซลงมาที่ลานจอดรถหน้าผับโดยที่ข้างกายของเสียเทงก็มีสาวน้อยนางหนึ่งคอยเดินประคองเสียอยู่ไม่ห่างเฮ้ยอยู่ไหนเชเฮ้ยอะไรวะเสียเทงถามอย่างงัวเงียเพราะว่าพิษเหล้าผสมกับไวน์เด็กดิ้งชงให้แกกินมั่วไปหมดบางทีก็เป็นเบียร์ผสมกับเหล้าอย่าพูดมากไอ้เทงเปิดประตูแล้วเข้าไปนอนคว่ำหน้าลงเร็วเสียงด้ามปืนพกกระแทกเข้าท้ายทอยไอเฉยอย่างแรงมันล้มลงสลบเหมือดลงทันทีแทบจะไม่ต้องออกแรงอย่างที่คิดไว้ตอนแรกเฮ้ยแกทำอะไรวะนี่แกรู้ไหมข้าเป็นใครเสียเท้งตวาดคูอย่างโกรธจัดแต่ว่าขาของตัวเองนั้นอ่อนเพลียแรงแทบจะทรงกายไม่อยู่เพราะว่าฤทธิ์สุราสารพัดที่กินเข้าไปจนตอนนี้เสียเองก็ตาลายไปหมดไม่รู้ใครเป็นใครได้เห็นแต่เพียงแวบว่าไอ้เฉมือปืนคนสนิทถูกตีล้มลงไปและกว่าที่เสียจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเขาก็รู้สึกเหมือนโดนของหนักกระแทกเข้าท้ายทอยและสติสัมปชัญญะก็วูบดับตามไอ้เฉไปอีกคนส่วนผู้ชายอีกคนที่มากับสาวน้อยที่มาด้วยกับเสียยืนตัวสั่นอย่างทำอะไรไม่ถูกแต่ซีเรกับลูกน้องก็ไม่ได้สนใจพวกมัน2 คนคงปล่อยให้ยืนอยู่อย่างนั้นในขณะที่พวกเขาช่วยกันอุ้มร่างอันไร้สติของ2 คนนั่นขึ้นบนรถก่อนจะขับออกไปแต่ลูกน้องที่นั่งด้านท้ายก็ยกมือขึ้นชี้หน้าของพวกเธอและเขาเป็นเชิงสำทับมาให้พูดมากซึ่งคิดว่าสาวน้อยนางนั้นและชายหนุ่มอีกคนท่าทางเป็นกระเทยนั่นต้องรู้และเข้าใจโดยสัญชาตญาณแน่แท้ทีเดียวรถได้แล่นตะบึงไปตามทางหลักปานติดจรวดก่อนจะค่อยๆชะลอลงแล้วเลี้ยวเข้าทางรองไปได้สักระยะแล้วไปถึง3 แยกกลางดงก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายและขวาเข้าป่ายางพาราแล้วก็จอดสนิทที่หน้ากงสีกลางสวนและที่นั่นโกแต๋ได้นั่งจิบเบียร์อยู่แล้วพร้อมด้วยน้องพรอนุภรรยาที่เป็นต้นเรื่องโดยพรเองไม่ได้รู้เลยว่าโกแต๋ไปรับเธอมาที่นี่ในตอนดึกด้วยเรื่องใดจวบจนเมื่อเห็นไอ้เฉกับเสียเทงถูกลากลงมาจากรถนั่นแหละเธอถึงกับปฏิปต่อเรื่องราวได้อย่างคร่าวๆโกนี่โกทำบ้าอะไรนี่มีเรื่องอะไรกันหรือน้องพรแกล้งถามโกแต๋อย่างตื่นเพื่อกันตัวเองออกจากปัญหาไว้ก่อนมีอะไรหนูก็คอยดูก่อนแล้วกันว่าแล้วโกแต๋ก็ตบชาดเข้าที่หน้าของทั้ง2 คนโอ้ยอะไรวะใครตบกูเสียงไอ้เฉที่ฟื้นขึ้นมาร้องโวยวายเพราะมันทั้งคู่โดนผ้าปิดตามืดสนิทและโดนจับมัดมือไขว้หลังแต่เสียเท้งก็ร้องโวยวายเช่นกันจนไอ้เฉได้ยินอ้าวนี่เสียโดนเหมือนกันหรือมึงไม่ต้องถามมึงแต่เป็นคนคุ้มกันกูคุ้มกันบ้าอะไรวะเห็นไหมกูโดนไอ้พวกระยำนี่จับมาและพวกเองที่จับข้ามานะต้องการอะไรเงินหรือจะเอาเท่าไรข้าก็ให้ทางนั้นล่ะปล่อยข้าไปอย่างเดียวบอกมาเลยไอ้เทงนี่แกเลิกเตือนจนจำข้าไม่ได้แล้วหรือสิเลนายช่วยเอาผ้าปิดตามันออกทีมันจะได้เห็นว่าตอนนี้นะมันอยู่กับใครและเมื่อเสียเท้งมองเห็นเขาก็อุทานใจหายว่าเย็นเฉียบไปถึงตาตุ่มเหมือนคนมองเห็นพญาอสรพิษเพราะเขารู้ว่าได้ทำอะไรลงไปโกแต๋สวัสดีครับไม่ต้องมาสวัสดีข้าไอ้เท้งไอ้เฉพวกมึง2 ตัวคงจะรู้นะว่าทำอะไรข้าถึงจับพวกแกมาเอาละไอ้เท้งเอ็งลองดูดีๆสินี่ใครโกแต๋ชี้ให้ดูน้องพรที่สิเลเรียกให้ออกมาจากห้องด้านหลังน้องพรนี่เธออยู่ที่นี่ด้วยหรือถ้างั้นก็แสดงว่าเธอน่ะเป็นคนวางแผนเรื่องนี้ใช่ไหมเพ้งถามอย่างโกรธแค้นในหญิงที่เขาหลงรักและหลงเสน่ห์อันร้อนของเธอวางแผนอะไรของเฮียฉันไม่รู้เรื่องโก
โกนะก็ปลุกฉันให้มานี่เป็นเพื่อนฉันก็มานี่แหละอีตอแหลอย่าเลยฉันรู้แล้วใจเธอเป็นอย่างไรขนาดฉันดีกับเธอมากเธอยิ่งตีตัวออกห่างไปอยู่กับโกแต่เธอมันนางอสรพิษร้ายเสียเท้งคล่ำครวญและเชก็กบเคี้ยวฟันดังกรอดด้วยความแค้นแทนนายเฮ้ยเองไม่ต้องกัดฟันนะเชซีเรที่ยืนคุมเชิงอยู่พูดพร้อมกับพยักหน้าให้เด็ดดวงลูกน้องของเขาตรงเข้าเตะเสือปลายคางเสียงดังปอกไอเชที่กำลังยืนยักยันล้มลงหงายหลังปรึงสลบเหมือดไปอีกรอบท่ามกลางความตกใจของเสียเทงเฮ้ยไอแต๋มึงทำไมไม่ห้ามลูกน้องมึงวะมึงมันโหดร้ายทารุณและอำมหิตด่ามันเข้าไปไอ้เลวแล้วที่มึงให้ไอ้เฉมันมารอบยิงกูนั่นน่ะมึงไม่โหดร้ายอำมหิตหรือแล้วก็ซันโวกูเป็น10 นัดกลายไปฆ่ากูให้ตายดับโชคดีนะที่กูรอดมาได้แล้วมึงก็พูดว่ากูโหดมึงถามตัวมึงเองเถอะไอ้เท้งเอาล่ะกูไม่โหดกับมึงก็ได้ตามที่มึงเรียกร้องแต่ว่ากูจะจับขังพวกมึง3 ตัวไว้ด้วยกันเฉยๆไว้ดูเล่นในห้องข้างหลังนั่นแหละแล้วก็ห้ามพวกมึงแหกปากร้องให้ใครช่วยคนไหนร้องจำไว้นะจะโดนกระทืบต่อการแหกปากทุกครั้งมึงเข้าใจนะ3 คนแกหมายความว่าอย่างไรก็แกจับพวกเรามัน2 คนนี่ก็อีพรชูรักของมึงยังไงล่ะเนอะโกแต่หัวเราะเสียงกระหึ่มอะไรกันนี่โกจะขังหนูไว้กับไอ้เชลเทที่ไม่มีน้ำยานี่หรือใช่แล้วพรแกมันนางอสรพิษอย่างที่ไอ้เท้งมันว่าเลี้ยงไว้ก็ต้องกัดฉันเข้าสักวันก็จงอยู่กับผัวเก่าของเธอไปเถิดดีเรทั้งพวกมันไว้ด้วยกันแม้ว่ามันจะร้องอย่างไรก็ไม่ต้องไปสนใจแกมัดมือมันออกให้มันอยู่อย่างนั้นแต่ไม่ต้องให้มันกินอะไรแม้แต่น้ำดูสิว่ามันจะเป็นอย่างไรได้ครับโกสิเลตรงเข้าไปลากเสียเถงและพรให้เข้าไปในห้องเล็กๆมืดๆของกรุงศรีกลางป่ายางน้องพรหวีดร้องสึกสะอื้นเลยโดนสิเลผลักเข้าไปอย่างไม่ปราณีปราศัยจนมาถึงไอเฉสิเลเอาตีนเตะดูเขาเตะตูมเข้าไปที่ลำตัวเป็นการปลุกมือปืนขาเป๋ใจโหดให้ตื่นแต่ขนาดโดนตีนเข้าไปมันยังไม่สะทกสะท้านอะไรยังคงนอนนิ่งจนสิเลเอะใจเขาเอามือไปอังที่จมูกและจับชีพจรมันดูพลางหันไปบอกกับโกแต่ไอเฉทนายตายแล้วครับโกอะไรนะทำไมมันใจน้อยจังตายง่ายได้โกแต่ว่าสงสัยไอเด็ดดวงน่ะตีนจะหนักไปหน่อยครับเสยกับเต็มปลายกลางของมันและมันก็เมาหนักด้วยคงหายใจไม่ทันเลยช็อกตายผมก็ลืมนึกไอเด็ดดวงเตะไอ้นั่นน่ะมันนักมวยเก่าเดี๋ยวผมเอาศพมันไปโยนทิ้งที่เหวท้ายสวนดีไหมครับแต่ต้องเลยไปที่เหวลึกๆนะโว้ยพ่อมึงจะได้ตามกลิ่นไม่เจอแม่งเสียดายจริงๆไอ้คนที่ยิงข้าดันตายซะก่อนยังไม่ทันได้สนุกโกแต่พูดอย่างยังไม่หายแค้นที่ถูกไอเฉทนายรอบยิงข่าวการหายตัวไปอย่างลึกลับของโกเทงและไอเฉทนายเป็นที่โจษจันกันทั่วที่จู่ๆนายบ่าวกับหายตัวไปพร้อมกันไม่เข้าไปทำงานที่ร้านตำรวจได้ออกตามหาแล้วก็วางสายสืบไปทั้งจังหวัดแต่ก็เงียบเหมือนเป่าสากไม่มีวี่แววของ2 คนนั่นเลยถามพยานปากสำคัญที่ทำงานที่ผับที่ทั้งคู่เข้าไปเที่ยวก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นเพราะว่าแน่นอนไม่มีใครอยากจะเอาคอไปพาดไว้กับเขียงหรอกอีกอย่างวีรกรรมของไอเฉกับเสียก็ไม่เป็นที่ชอบอกชอบใจของหลายๆคน
งานนี้จึงเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรสำหรับตำรวจและในคืนที่3หลังการตายของไอ้เฉก็ได้เกิดเรื่องขึ้นกับโกแตและซีเลในขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งคุยกันเรื่องทั่วๆไปอยู่ที่หลังบ้านของโกแตที่ทำเป็นซุ้มศาลาทรงไทยไว้นั่งคุยกับคนสนิทจู่ๆไอเดวิดหมาฝรั่งที่เลี้ยงไว้ก็หอนขึ้นอย่างไม่มีปีมีคุยเดวิดหอนเสียงลากเย็นติดกันอย่างตื่นกลัวและมันก็ร้องเอ๋งพร้อมกับกระเด็นผางเหมือนโดนใครสักคนถีบอ้าวเฮ้ยอะไรกันวะเดวิดมันเป็นอะไรของมันน่ะและฉับพลันก็มีเสียงหัวเราะแหบโหยดังขึ้นและพร้อมกับการปรากฏร่างของผีไอเฉทนายที่มันได้อาฆาตพยาบาทเขาเป็นอย่างมากมันจ้องมองมายังทั้งคู่แต่จ้องเป็นพิเศษไปที่ซีเลเพราะว่ามันคิดว่าซีเลนั่นแหละที่เป็นคนเตะปลายคางของมันจ้องแล้วเดินกระเพลกเข้ามาเหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่พวกมึงต้องตายกันให้หมดกูจะเอาไปอยู่ด้วยกันที่ก้นเหวเสียงมันหัวเราะเหมือนคนบ้าบางทีมันอาจจะคิดว่ามันยังไม่ตายก็ได้โกแตและซีเลนั้นไม่ต้องรอให้ผีไอเฉเข้ามาใกล้โกแตคว้าแก้วเหล้าที่วางอยู่ตรงหน้าแล้วก็คว้างตูมเข้าใส่ผีไอเฉพร้อมกับคว้าข้อมือซีเลให้กระโจนออกจากศาลาและก็รีบวิ่งเข้าบ้านตรงไปยังห้องพระของแกทันทีซึ่งห้องพระนั้นตั้งอยู่ติดกันกับหลังบ้านและผีไอเฉก็พยายามที่จะเข้ามาในตัวบ้านแต่มันก็เข้าไม่ได้เหมือนกับโดนอะไรสักอย่างกางกั้นไว้มันแผดเสียงร้องอย่างเกลียวกราดและใช้มือใหญ่โตฟาดเข้าที่ตัวบ้านอย่างแรงจนกระเบื้องชายคาบ้านรุนแตกระเนระนาดไอเฉอารวาสแล้วมันมาได้ยังไงนี่ไอ้นี่มันเฮี้ยนจริงๆข้าก็ลืมบอกเองไปว่าตอนที่เอามันไปทิ้งน่ะต้องเดินข้ามศพมันซะก่อนนะทีนี้น่ะจะเอาไงดีวะลองอย่างนี้มันต้องมาทุกวันแน่ๆถ้ามันเล่นเราไม่ได้มันก็ต้องเล่นงานคนในบ้านแน่ๆวะเอ็งพอจะรู้จักหมอปราบผีเก่งๆที่ไหนบ้างวะสีเลอ๋อมีครับโกก็รู้จักดีนี่โกลืมไปแล้วหรือใครกันวะพักนี้สมองข้านะอืดเหลือเกินตั้งแต่โดนยิงก่อนลุงทองยังไงล่ะครับโกลุงทองที่เคยช่วยโกไว้ตอนที่เข้าป่าล่าเสือด้วยกันแล้วก็ผีนางไม้มันจะเล่นงานโกนะลืมไปแล้วหรือครับโอ้ใช่แล้วนี่ข้าลืมลุงทองได้ยังไงนี่สนิทกันแท้ๆไปสิเลยพรุ่งนี้นะแกไปตามลุงทองทีที่บ้านชายเขาของแกให้มาด่วนเลยนะบอกแกให้มานอนที่นี่สัก3 วันแกหาซื้อของฝากไปให้แกด้วยบอกกับแกว่าข้ามีปัญหาไปเองไม่ได้นะลืมบอกแกเดี๋ยวแกจะน้อยใจว่าข้าไม่ไปโดยตัวเองแล้วก็อย่าลืมเล่าทุกอย่างให้แกฟังเลยแกน่ะไว้ใจได้ไม่ปากสว่างแน่นอนครับโกผมเองก็รักและก็เคารพแกเหมือนกับโกนั่นแหละแกเป็นคนที่คบได้จริงๆซิเลบอกและค่ำวันนั้นที่บ้านของโกแตก็ได้มีแขกเพิ่มขึ้นมาอีกคนก็คือลุงทองแกรู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็ได้สั่งให้โกแตปล่อยตัวเสียเท้งและน้องพรที่อาการร่อแร่เจียนตายเพราะอดน้ำอดอาหารอยู่หลายวันให้ปล่อยออกมาจากกรงสีแกหยิบอะไรบางอย่างในกระเป๋าสะพายเก่าๆเป็นแท่งอ่อนๆเหมือนกับท่อนสมุนไพรส่งให้กับซีเลพรางบอกว่าซีเลน้องเอาว่านลืมโลกนะไปคนละลายน้ำร้อนราวๆสัก20 นาทีมันก็จะละลายหมดแล้วก็เอาผสมอะไรก็ได้ให้ไอเสียเท้งกับนางพรมันกิน
มันจะลืมเหตุการณ์ที่ผ่านมาในเวลา1 เดือนจนหมดจริงหรือลุงมีวาดแบบนี้ด้วยหรือโกแตอุทานแล้วลุกขึ้นผางจากเก้าอี้อย่างรวดเร็วโดยลืมไปว่าตัวเองยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยจนต้องร้องโอดโอยด้วยความเจ็บตรงข้อต่อหัวเข่าจริงแน่นอนโกแต1,000%ตอนแรกนะผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันแต่ว่าเคยใช้มาแล้วไปต่ำกว่า4-5 ครั้งแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆแต่อย่างนั้นก็เยี่ยมเลยลุงสิเลพูดพลางมองดูว่านนั่นอย่างพินิจพิเคราะห์เองให้มันกินรอสักชั่วโมงแล้วก็ปล่อยมันไปเถอะทั้ง2 ตัวนั่นแหละขังไว้ก็เสียเวลาเปล่าๆลุงทองบอกอย่างอารมณ์ดีก็ในเมื่อลุงว่าอย่างนั้นผมก็จะทำตามนะครับว่าแต่ว่านนั่นน่ะมันมีผลข้างเคียงหลังจากกินไหมล่ะลุงหมายถึงระยะยาวนะโกแตถามมันก็มีสิก็คือว่ามันจะคล้ายๆเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดซึมๆหน่อยแต่ไม่ถึงกับขาดสตินะแต่ว่าจะเป็นการตายด้านไปเลยขนาดนั้นเลยล่ะลุงใช่แล้วเอ็งรีบไปจัดการซะแล้วมันก็จะลืมเหตุการณ์เหมือนกับโดนล้างข้อมูลไปเลยแกพูดอย่างมั่นใจส่วนคืนนี้นะข้าจะจัดการกับผีไอเฉทนายเองไอ้นี่มันเฮี้ยนมากเพราะกุมารทองที่ข้าเลี้ยงไว้กับซิบบอกว่ามันนะข่มขืนผีป่าที่อยู่ในเหวน่ะมันข่มขืนไปหลายตัวแล้วโอ้ไอ้นี่ขนาดเป็นผียังไม่ทิ้งนิสัยเดิมโกแต่ว่ายังขนพองสยองกล้าวแล้วก็ขนลุกเมื่อนึกถึงว่ามองเห็นภาพผีข่มขืนผีจนเวลา3 ทุ่มนิดตลาดตามบ้านนอกก็เงียบสนิทเหมือนป่าช้าและบ้านพักของโกแต่ก็อยู่หลังร้านขายวัสดุนั่นแหละผีไอเฉเริ่มออกมาแล้วไอเดวิดยังไม่ลาบที่โดนเตะมันหอนอย่างโหยหวนเหมือนเดิมผีไอเฉมาแล้วมันมาอย่างไม่หายอาฆาตมันเตะทีบมาตลอดทางแม้แต่ต้นมะขามใหญ่ปากทางเข้าบ้านก็โดนมันเอามือเขย่าอย่างผีมือบอดและมันคงจะย่ามใจที่ไม่มีการตอบโต้จากโกแตมันกล่าวว่ารอบนี้มันต้องเอา2 คนนั่นไปอยู่ด้วยกันที่ก้นเหวให้ได้มันคิดอย่างนั้นโดยหารู้ไม่ว่าตอนนี้เหตุการณ์ได้เปลี่ยนไปจากที่มันคิดแล้วอย่างสิ้นเชิงเสียงดังปรักเมื่อไอเฉทนายผีตายโหงแปรลูกส้นใส่ไอเดวิดจนมันกระเด็นร้องเอ๋งอย่างน่าสงสารและทันใดนั่นไอเฉทนายก็ได้ยินเสียงที่มันไม่คุ้นเคยดังขึ้นแกมันก็เก่งแต่กับหมาเท่านั้นไอเฉไอ้ผีไม่มีสกุลรุนชาติตายไปแล้วทำไมไม่อยู่ส่วนผีวะจะมารังควานคนเป็นทำไมมันเป็นเสียงของลุงทองที่สร้างความโมโหให้กับผีไอเฉเป็นอย่างมากใครหมาตัวไหนวะหอนออกมาจากบ้านสิโว้ยผีไอเฉเอ่ยเสียงแหบต่ำอย่าเฮาอยู่แต่ในห้องพระออกมาเลยทุยมันพูดไอ้นี่ไม่เห็นโลงศพมันไม่หลั่งน้ำตาลุงทองว่าร่างก้าวออกมาจากเงามืดของศาลาโดยมีโกแตและสิเลเดินตามหลังมาติดนี่แกไม่รู้จักข้าหรือไอ้เฉลุงทองพูดร่างคว้างของสิ่งหนึ่งเข้าใส่มันทันทีและมันก็คือใบมะขามแห้งปลุกเสกที่อยู่ในกระเป๋าเป้เก่าๆคู่กายของแกนั่นเองใบมะขามนั่นเมื่อมันได้สัมผัสกับอากาศและได้สัมผัสกับวิญญาณร้ายมันก็ได้กลับกลายเปลี่ยนเป็นฝูงผึ้งหลวงอันใหญ่โตแล้วก็ได้กรูกันเข้ารุมต่อยผีไอเฉที่เดินกระเพกอยู่โดยมันไม่ทันได้ตั้งตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงผีบ้ากามร้องและล้มลงอย่างหมดท่าลุงทองเร่งอมอ่านคาถาพรางสำทับต่อยมันลูกต่อยมันต่อยไปเรื่อยๆฝูงพึ่งอาคมยังต่อยหนักขึ้นไปทั่วตัวจนมันไม่มีโอกาสที่จะแปลงร่างหนีไปไหนได้มันแต่ร้องโอดโอยเพียงอย่างเดียวจนเมื่อลุงทองเห็นว่ามันได้หมดพิษสงแล้วแกจึงได้ล้วงเอาหม้อดินใบจิ๋วเหมือนกับหม้อเด็กเล่นออกมาพรางโอบอ่านคาถาเรียกพึ่งกลับรังและบัดดลฝูงพึ่งก็ได้บินพลูมาร่วงหล่นใส่ฝ่ามือของแกและกลายสภาพเป็นใบมะขามแห้งเช่นดังเดิมอย่างน่าอัศจรรย์ลุงทองอมอ่านมนต์เรียกวิญญาณดูดวิญญาณของไอเฉเข้าหม้อดินมันร้องและดิ้นปัดๆเหมือนปลาโดนทุบหัวก่อนจะปรากฏเป็นควันขาวๆเล็กๆค่อยๆม้วนตัวลอยออกจากร่างของมันและพุ่งตรงลงหม้อทันทีและร่างของมันก็กลายเป็นควันลอยตามเข้ามาจนหายวับลงในหม้อลุงทองจัดการปิดฝาหม้อและเอายันนพเคราะห์สีแดงจัดหุ้มคลุมทั้งหม้อและมัดไว้แน่นด้วยสายสิญจน์อันศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วแกบอกกับสีเลว่าสีเลเอ้ยอีก3 วันนะอย่าลืมเอาหม้อนี่ไปเผาไฟนะแต่ว่าเองต้องรอ3 วันก่อนให้มันหมดฤทธิ์ถ้าเผาก่อนมันจะหนีออกไปได้อีกจำไว้ครับลุงทองเอาละหมดเรื่องหมดราวสักทีนะที่แรกนะลุงนึกว่าจะต้องใช้เวลานานในการปราบมันแต่ว่าที่ไหนได้มันไม่มีพิษสงอะไรเลยไอ้เฉก็เหมือนที่มันตอนมันเป็นมือปืนน่ะแหละมันก็แค่แอบยิงคนแม่ก็รู้ตัวถ้าให้สู้ซึ่งหน้ามันก็สู้ไม่ได้ดอกไอ้พวกนี้นะขอบคุณลุงมากครับขอบคุณจริงๆพูดแต่ว่าพรางอุปกรณ์ลุงทองด้วยความรักและสนิทสนมเช่นเดิมส่วนเสียเท้งกับน้องพรก็กลับไปอยู่ด้วยกันอย่างออกหน้าออกตาอย่างงงโดยทั้งคู่ก็ไม่เข้าใจว่าอยู่ด้วยกันได้อย่างไรโดยลืมเหตุการณ์ที่ผ่านมา1 เดือนเสียสิ้นเสียเท้งเที่ยวตามหาไอ้เฉคนสนิทโดยคิดว่ามันได้อู้งานแล้วก็แอบไปอยู่ที่อื่นโดยไม่บอกลาและมันก็อาจจะโกงเงินของบริษัทไปด้วยก็ได้ส่วนโกแตกับซีเลหลังจากนั้นก็ได้วางมือจากการทำกรรมชั่วหันหน้าเข้าสู่การปฏิบัติวิปัสสนาอยู่กับบ้านที่เงียบสงบโดยแกให้เมียหลวงก็คือเป็นพักช่วยบริหารงานขายวัสดุก่อสร้างส่วนเมียน้อยที่เหลืออยู่โกแตก็ยังส่งเสียเหมือนเดิมและทุกคนต่างก็หันหน้าสู่การปฏิบัติธรรมตามคำชักชวนของโกแตโดยไม่จำเป็นต้องเข้าวัดปฏิบัติก็ได้แกบอกอย่างนั้นโกแตอธิบายพวกเขาและแกก็หัวเราะลงลูกคออย่างมีความสุขจบบริบูรณ์